สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไมโกะยามาชิตะค่ะ วันนี้หนูจะมาสาธิตการทำสลามค่ะ อย่างแรกจะมีกากเพชรค่ะ อันนี้อันละ20 บาทนะคะ แล้วก็มีน้ำบอแรกนะคะ มีกาวน้ำใส มีกาวน้ำข้นค่ะ แล้วก็มีภาชนะในการทำสลามนะคะ แล้วก็มีช้อนค่ะ แล้วก็มีไม้พายในการคนค่ะ ส่วนอันนี้สามารถทำให้สลามมันแบนๆได้นะคะ แล้วก็มีน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมาเล่นสลามให้ดูนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะทำสีใสกันก่อนนะคะ อย่างแรกจะมีการน้ำใสนะคะเราจะเทการน้ำใสเลยนะคะเราจะเอา2 ช้อนพอนะคะ เพราะว่าเราอยากให้มันได้2 ช้อนนะคะใครอยากได้กี่ช้อนเราก็ใส่ไปเท่านั้นนะคะพอครบ2 ช้อนเสร็จแล้วนะคะเราจะคนกาวให้จนกว่ากาวมันจะเข้ากันนะคะเสร็จแล้วนะคะเราจะใส่น้ำ2 ช้อนเหมือนกันนะคะเท่ากันกับที่เราเทกาวนะคะค่ะเราจะคนกาวกับน้ำให้เข้ากันเลยนะคะพอคนกาวกับน้ำให้เข้ากันแล้วนะคะเราจะมาใส่กากเพชรนะคะเราจะใส่เยอะๆเลยนะคะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้หมดนะคะเราใส่3 กับ3 สีกากเพชรเลยนะคะใส่ทีละช้อนนะคะแล้วก็นี่นะคะอันนี้ถ้าเราใส่อันนี้นะคะเราจะต้องใส่2 ช้อนนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะเก็บนะคะต่อไปก็เป็นสีส้มนะคะเราจะใส่2 ช้อนด้วยเหมือนกันนะคะเสร็จแล้วจะคนกากเพชรให้เข้ากันเลยนะคะดูสิคะว่าสีมันสวยมากเลยค่ะพอเราคนกันเสร็จแล้วนะคะเราจะมาใส่บอแรกเลยนะคะใส่ทีละนิดนะคะถ้าเราใส่เยอะมากบางครั้งมันอาจจะเยอะไปแล้วมันจะเป็นแล้วนะคะมันก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะเราอย่าเพิ่งใส่อีกนะคะเราต้องคนจนกว่ามันแบบเข้ากันก่อนนะคะเราจะใส่อีกนิดเดียวนะคะแล้วเราจะคนเลยค่ะพอเวลาเราใส่ค่อยๆใส่บอแหลกนะคะเพราะว่าเวลาไอ้เจ้าตัวที่เป็นน้ำอยู่นะคะเวลาเราค่อยๆใส่นะคะแล้วเราจะรู้ว่าเราต้องใส่ปริมาณบอแหลกเท่าไหร่นะคะตอนนี้ก็เริ่มเป็นแล้วนะคะนี่นะคะสวยมากเลย
เราจะทำสีขุ่นกันเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงนี้ก่อนกันแล้วกันนะคะค่ะเราจะไม่ใช้ถ้วยเดิมเราจะไม่ใช้ถ้วยเดิมนะคะเราจะใช้สีขุ่นนะคะคราวนี้เราจะใช้ไม้พายขุ่นนะคะเราจะต้องรอจนกว่ามันจะไหลออกมานะคะเราจะเอาช้อนเดียวพอนะคะเราขอคนกาวให้เข้ากันก่อนนะคะต่อไปนะคะ เราจะมาใส่น้ำค่ะช้อนเดียวนะคะค่ะเราจะคนกันให้เข้ากันเลยนะคะทุกคนคิดว่ากาวกับน้ำผสมกันคิดว่าจะเป็นใช่ไหมคะแต่เราขอบอกนะคะถ้าคนไปคนมามันจะไม่เป็นค่ะทุกคนก็ห้ามเอาสลามนะคะตอนเอากาวที่ใส่น้ำแล้วนะคะที่เราคิดว่ามันเป็นสลามแล้วนะคะอย่าเอาขึ้นมาเลยนะคะไม่งั้นมันจะติดมือนะคะค่ะขั้นตอนนี้ถึงขั้นตอนที่เราจะมาใส่กากเพชรหรือสีกันเลยนะคะเราจะใส่เหมือนเดิมนะคะพอเราครบ2 ช้อนเสร็จนะคะเราจะใส่สีส้มเลยนะคะค่ะเราจะคนให้เข้ากันเลยนะคะพอคนเข้ากันเสร็จแล้วนะคะเราจะใส่น้ำบอแรกนะคะเราจะไม่ใส่หมดเลยนะคะเราจะไม่ใส่นะคะเราจะไม่ใส่ไอ้เจ้าตัวบอแรกหมดนะคะเพราะว่าถ้าเราใส่หมดเนี่ยแล้วเราจะไม่รู้ว่ามันจะเป็นหรือเปล่านะคะเพราะเราไม่ชอบใส่บอแรกหมดนะคะเราชอบใส่ทีละนิดเดียวนะคะต้องค่อยๆคนกันนะเพราะว่ากาวน้ำข้นเนี่ยมันไม่ทนกับน้ำนะคะแต่ตอนนี้นะคะเราห้ามเอามาเล่นเลยนะคะเป็นอันเด็ดขาดนะคะต่อไปเราจะใส่อีกจิ๊ดเดียวพอนะคะเพราะเรารู้แล้วว่าตอนนี้เหลืออีกเท่าไหร่นะคะยังไม่เสร็จนะคะเพราะเราจะใช้ไม้พายนะคะ
จะยังไม่เอามาเล่นนะคะใส่ไม่เยอะนะคะมันไม่ใช่ที่คุณแรกไม่ถนัดเลยอะเนาะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะงั้นคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย